อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทำเพื่อใครดันก่อนแล้วเพลงนี้ใครร้องเสียงใครนะครับผมแม่งโคตรเทพเลยไอดอล